โอ้โหไงคันเบ็ดอลังการขนมปังยังไงขนมปังขนมปังนี่ครับสวายทะเลนี่โดนแน่นอนโอ้นี่มีสวายแล้วนะมาจันทร์ทะเลนี่ตัวเกี่ยวใช่ไหมเนี่ยตัวเกี่ยวตัวเกี่ยวนะเงาะมังคุดนะครับเงาะมังคุดนี่ตัวเกี่ยวเยี่ยมเย้โกโก้คุณสวัสดีครับ Let's Go Fishing Thailand วันนี้นะครับก็พบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้จะเป็นทริปทะเลนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ปากอ่าวแหลมเจริญเนาะจังหวัดระยองนะครับวันนี้ก็ลงเรือสายเล็กนะครับวันนี้ก็มากับทีมงานในกลุ่มที่ตกปลาอยู่ด้วยกันก็ประมาณ10 ท่านนะฮะก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก4 โมงเย็นแล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มออกไปหาได้หมึกหาเหยื่อหาอะไรก่อนนะครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามกันดูนะครับก็ตกปลาทะเลหลายๆรอบนะครับลงมาหลายๆสายนะสายนี้ก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จอีกเช่นกันสำหรับทริปนี้นะครับถ้าเป็นไงถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวตามชมผลงานกันได้เลยครับผมรู้สึกเค็มมั้งเหรอไม่ใช่แต่เราจะตกหมึกกันนะครับอันนี้เชื้อเยอะอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปตกกันนะฮะนะฮะด้านหลังเรือมีเสียงวายๆนะฮะก็ต้องเข้าไปดูหน่อยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะตั้งน่าจะมีตัวครับเกี่ยวเยอะเลยครับกุ้งครับกุ้งสดกุ้งตายใช่ไหมอ๋อมีเสียงโอ้มีเสียงด้วยโอ้ลอกมีเบรกไหมฮะถ้ามีก็ใส่ไปหน่อยก็ได้นะฮะมีครับมีสายกี่ปอนสายไม่แน่ใจครับนู่นน่ะเจ้าของไม่ใช่สายคันเราใช่ไหมขอเบรกหน่อยก็ได้ครับ30อ่ะคนอัดเต็ม100คนอัด100 ปอนด์ครับคนอัด100 ปอนด์คนอัดนะใช่สภาพดูแล้วไม่น่าเต็มกุ้งนะแมวเล่นกุ้งเลยก็มีตัวเว้ยใช่ไหมแป๊บเดียวก็หย่อนลงมาแป๊บเดียวเองเดี๋ยวคืนหย่อนแล้วก็เดินกลับมาเนี่ยระวังนะทางหัวเรือปลาไปแล้วนะปลาวิ่งซ้ายนะฮะปลาซ้ายนะฮะปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะครับหัวเรือนะฮะโอ้ระวังนะครับปลาซ้ายหัวเรือนะครับฝั่งซ้ายนะฮะจะอดกันไกลตอนตามไหมไม่ต้องตามหรอกแต่หัวเรือระวังเอาขึ้นกันก่อนนะเอาขึ้นก่อนครับหัวเรือขึ้นก่อนนะครับนันโหคันนั้นขึ้นหน่อยเอาหมุนคันนั้นขึ้นครับเอาตัวนี้ขึ้นมาดูก่อนครับเดี๋ยวคันนี้เอาขึ้นก่อนทันแล้วนะทันแล้วปล่อยสายปล่อยเลยปล่อยสายเลยนะฮะล่อออกแวดนะฮะค่อยอัดมาครับอัดมาเรื่อยเป็นตัวเดียวด้วยเป็นตัวเดียวด้วยพันกันลงตึงตังครับตัวเดียวด้วยเวลาเกี่ยวยังให้ตัวมันงอครับเกี่ยวกับตูดก็ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันกินหน้าตัวงอแล้วมันไม่กินแล้วปลามันแล้วถ้ามันแดงอย่างนี้ให้ลอกหนังทิ้งไปเลยมาแล้วนะฮะโยมาแล้วนะฮะโยผมเองนะฮะพันมากับเขานะฮะโยใครผมเองอัดมาโยของเราลานครับ2 คันนะฮะไม่เป็นไรฮะของน้าต่อด้วยไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวจะปลดให้เดี๋ยวปลดโยก่อนนะไต่ปลดโยโอเคโยทิ้งโยเคลียร์ปลางั้นมาปลางั้นมาโฉมไหมข่าวโบมาแล้วนะฮะมาแล้วครับมาแล้วนะฮะออกเรือมาไม่ถึงครับคุณไม่ทันคุณสุชินเรามีปลาดิบกินแล้วโอ้มีสกิดหลังเดี๋ยวทางนี้กันดินี่นะฮะหย่อนอะไรใช้เหยื่ออะไรฮะกุ้งครับกุ้งนะฮะโอเคนะครับนะครับก็มื้อแรกมาแล้วนะฮะก็พอดีออกมาแล้วโดนโฉมตัวแรกเลยนะครับก็ไม่เหลือฮะโฉมนะครับแปลสภาพเป็น
นะฮะปลาดิบโอ้นะฮะนะครับพร้อมรับประทานนะครับ ก็เดี๋ยวทีมงานพร้อมลุยนะครับมื้อแรกของเราวันนี้ครับซาซิมิปลาโฉมงามนะครับพร้อมรับประทานแล้วครับผมตั้งกินบรรยายนิดนึงครับรสชาติเป็นไงฮะสุดยอดครับสุดยอดปลาตัวนี้สุดยอดใครอยากลองต้องลงมาครับลงเรือครับอยากกินสดทำไงฮะตกสิครับตกสิฮะแล้วถ้าอยากกินสดกว่านี้ทำไงฮะลงเรือครับผมลงมาแดกในน้ำนะฮะจบใส่ไปเลยโอ้โหขอผักนิดนึงคือสมองอธิบายหน่อยรู้สึกยังไงอธิบายหน่อยเร็วมันยังไงจืดมากอย่าถามอย่าเพิ่งถามตกลงปลาไม่อร่อยหรือว่ามันไม่สดหรือมันยังไงปลาสดมากครับปลาสดมากแล้วทำไมจืดอ่ะวาซาบิอ๋อใส่เยอะไปใส่เจ้าของแท้โอเคครับตามนั้นสุดยอดโอ้โหย้ำอะไรยังไงเกี่ยวกับเด็กวะไหนหันมาบอกความรู้สึกบ้างนี้เป็นยังไงมันก็จะตึงนิดนะครับปากกาลังอะนะเปล่าสมออะไรกระมงเปล่าวะนี่ขาวมาแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยขาวน่ะอะไรวะไม่รู้สิกระมงเอาสวิงมาสินี่ย่อหางเบี้ยวสวยงามเนี่ยน้ำเช้าตัวแรกนะฮะมาแล้วนะครับสากเว้ยดีด้วยเฮ้ยโอ้สากก็สวยงั้นมายังไม่ขึ้นเลยขามืออะไรนะขาปากเอาขามือเหมือนหย่อนปุ๊บกินปั๊บโอ้โหนี่ไงขาววับมาแล้วนี่ไงโอ้เห็นไหมเลยครับมาแล้วขาววับมาแล้วนะฮะเช้าครับขออุปกรณ์ช่วยหน่อยน้ำเช้านะฮะ20ข้างหลังมาแล้วเนี่ยข้างหลังมาแล้วหน้า20ใส่หน้า20เหรอเปียไว้นะครับใส่หน้า20ครับมาแล้วถอยโดนครับเอากินไว้ตายดีกว่าขี้เกียจแล้วคุณเป็นความขี้เกียจไม่เคยปางนี่ใครจัดไปตามนั้นแล้วแต่ฟาร์มสะดวกจะปากันอีกทีตัวสวยนะน้ำเช้านะเร่งมือกันหน่อยนะฮะปลากำลังเริ่มสวยนะฮะกำลังตั้งใจทำงานอยู่ครับผมดีมากฮะเต็มที่แล้วครับสุดยอดโดนมันลักเอาหนวดไปกินแล้ว2 รอบแล้วนะถือรอเลยป่าจะทำหมึกเป็นนะฮะส่งลงไปแล้วนะครับบรรยากาศน้ำเช้าๆนะครับนะฮะเอาซาบิกิมาส่งเลยปลากินอยู่ไม่มีใครว่างถ่ายให้เลยดูคนยุ่งกันหมดเลยดูไม่มีใครสนใจผมเลยนะปลากินก็ไม่มีมือจะหมุนไหนอะตัวปลาอยู่ไหนอะใต้ท้องเรือครับจะยกขึ้นได้ไหมไปแล้วเข้ารูไปแล้วสวิงตักตะขอเกี่ยวครับไซนี้ปลาอะไรวะน่ะขาวแวบมาเลยเว้ยอีเปี๊ยะเฮ้ยมาเป็นฝูงเลยเว้ยเปี๊ยะน้อยโอ้โหของใครมั่งนักหนาใครมานี่วะนี่ไงพันหมดละโน่นพันฝั่งโน้นมาอ๋อไม่เป็นไรคันของเขาเองเอาขาดไปตัวนึงข้างล่างเอาปลามีตัวนึงหลุดไปแล้วตัวน่ะหลุดแล้วครับหลุดไปแล้วขาดสายใครวะครับโดนอีกแล้วนะฮะโอ้โหตัวนี้สายว่าเป็นโฉมนะครับอัดอยู่นะฮะเดี๋ยวนะมาเลยนะครับปลาอะไรเอ่ยเปี๊ยะเอาเปี๊ยะยกไหวเหรอเดี๋ยวมันเข้าปากแล้วตรงแล้วเข้าปากนะครับหน้าเรือปลดปลาไม่เสร็จเลยนะฮะท้ายเรือโดนอีกแล้วนะครับขาวแวบมาแล้วนะครับขาวแวบมาแล้วนะฮะปลาเปี๊ยะที่โฉมน่ะโฉมนี่หว่าโฉมโอ้ยโฉม
ตกเล็กนะครับ สวิงตักสวิงมาแล้วสวิงมาแล้วไวๆครับเลี้ยงมาเลี้ยงมา แกเข้าไปเดี๋ยวตั้งเข้าไปไม่ใช่ ตุ่มลงไปก่อนดิ โอเคมาแล้วนะฮะโฉมน้ำเช้าตัวแรกอัดปลาแข่งกันอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะวุ่นวายมากนะฮะโอ้ยเรนโบว์มาฮะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยกินดิบได้ไหมตัวเนี้ย เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยขอโทษทำอะไรครับ ไข่มันไข่ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยงานนี้ใครหล่อเนี่ยเรนโบว์ด้วย โอ้โหเรนโบว์หลุดมาแล้วนะครับ คุณแซวผม นะฮะ โกรธ ปลาลากแวะนะฮะไม่รู้คันเบ็ดใคร กระโดดใส่ก่อนแล้ว ตกปลาอยู่ก็อะไรมาเก็บมาขวางก็ไม่รู้ เจ้าของไม่อยู่ฮะขโมยฮะ ตากดีแล้ว เฮ้ยมันวิ่งยาวกันวะน่ะไอ้สากนี่มาใช่วะ สากสากนี่วะ สากอีกแล้ว แมวหลบหน่อย สลิงป่ะนะแมวน้ำแมวสลิงป่ะ สลิงปลายสลิง ท้ายเขา เฮ้ยมันวิ่งตามมาข้างล่างอีกน่ะสองตัวเนี่ยข้างล่างมาอีกตัวน่ะ น่ะนั่นน่ะข้างล่างวิ่งตามกันมาน่ะ เอาไหมอยู่ไปไหนแล้ววะ ไปแล้วเอาขึ้นมาเลยถึงเวลาขึ้นมาเลย ปล่อยมันขยโย สากนะครับนะปลาขโมยตัวนี้ ไม่ใช่ปลาขโมยเหยื่อผมเนี่ยขโมยเบ็ดเขานะฮะฮะโดนอีกแล้วนะครับโดนไม้ตัวแล้วนะพันกันวุ่นวายอยู่ตอนนี้นะครับตักคนตักปลาตื่นแล้วนะฮะอ๋อปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรครับเปี๊ยะนะครับเปี๊ยะอีกแล้วนะฮะนี่ถือรอเลยนะครับกินคามือกันให้เห็นเลยนะเนี่ย ปลาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับน้ำไม่ดี ยังไม่เลิกขณะที่กำลังพูดกล้องจับภาพอยู่ในตะกร้าพอดีนะเดี๋ยวลงไปดูหน้าเรือปลากินนะไปดูเรือกันดีกว่าไปน้ำแมวคลายเบรกหน่อยครับคลายเบรกหน่อยคลายเบรกมาแล้วนะฮะโอ้โหหัวเรือเลยครับอาจใหญ่อยู่นะเฮ้ยทำไมสายไปอย่างนั้นน่ะลงเหยื่อแล้วไหมน่ะโจ้มึกเป็นเหรอแล้วคันเล็กเนี่ยยงหมึกเป็นโอ้โหใจคอเหี้ยมโหดมากเป็นตะหอยก็แล้วดิดูคันตกหมึกมาตกโอ้โหใจคอโหดร้ายเหี้ยมโหดสุดๆกออย่าหยุดกอไปอย่าหยุดผมเห็นแล้วไปแล้วครับ โอ้คือเอาคันเล็กมาตกปลาใหญ่ไงจังหวะดีของมันไม่ได้แล้วจังหวะดีนะครับช่วงระหว่างกำลังชุนลมุนนะฮะพ่อครัวก็ชุนลมุนอยู่ตอนนี้นะฮะกับข้าวนะครับใกล้เสร็จแล้วนะฮะมีปลาตัวนี้น่าจะเป็นปลาราดพริกมั้งเนาะโอ้ดูน่าทานมากนะครับอะไรครับเนี่ยเอาปลามาเก็บครับอ๋อเก็บปลาผลงานเมื่อเช้าที่ชุนลมุนวุ่นวายไล่กระทั่งตากล้องนะฮะเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะครับกับข้าวพร้อมแล้วนะครับกับข้าวง่ายๆบนเรือกินอะไรก็อร่อยครับผมกดแล้วเอาดิเร็วโอ้ยกินของจริงน้าหอยของน้าหอยอุ้ยปิดเบรกปิดไม่ได้สุดแล้วเหรอยังไม่สุดอ๋อไม่ได้แค่นี้ใช่ไหมจังหวะไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวหักออกให้กินว่าใครเนี่ยหอย40เอานะหอย40ครับสายใต้น้ำเอาขึ้นก่อนครับโฉมนะฮะเก็บคันอื่นก่อนนะฮะเจอพันรอดมาเดินป่ะอ๋อถนัดทางนู้นอ่ะเดี๋ยวโอ้โหทีมงานกินข้าวกินอย่างเดียวเลยช่วยลุ้นปลากันหน่อยครับช่วยส่งเสียงเชียร์หน่อยครับขาดหลุดอะไรไปวุ่นวายอะไรกันตรงนู้นไอ้สนใจเดี๋ยวเขาได้ปลาอยู่เนี่ยไม่เคยเห็นปลาไงนั่นไงโอ้ยโฉมมาข่าวแวบมาเลยครับมาแล้วนะฮะมาแล้วตักเร็วใช่ได้เป็นไงครับน้าแมวความรู้สึกมันครับมันเอามันแล้วไม่ตกลงไม่ใช่ปลาใช่ไหมมันนะปลามันครับใครสนใจผมเคลือบสายให้ก็บอกนะหมดก่อนนะถ่ายแต่ตัวอื่นถ่ายตัวอื่นไว้มีคนทั้งนั้นถ่ายแต่คนอื่นนะไม่ได้ถ่ายตัวเองนะเดี๋ยวเราทานข้าวด้วยบ้างดีกว่านะครับตอนนี้นะครับทีมงานก็ล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ตอนนี้นะฮะลุมถึงเลยนะฮะเขาไม่ได้ลุมเรามานั่งขวางวงข้าวเขานะครับเกะกะดูคนล้อมเลยทานข้าวกันดีกว่าครับผมงานข้าวตักข้าวได้คำเดียวปลากินเยอะไปดูก่อนปลาแล้วสีขนป่ะอุ้ยสีขนใหญ่นี่ว่าอุ้ยสวยตัวนี้สวยเบิ่มเลย
โอ้โหเกี่ยวตาด้วยโอ้โหปลาฟาว ปลานี่ว่ะ เกี่ยวข้างตามานะฮะโอ้โหโดนอย่างนั้นนะครับโอ้โหโดนอย่างนั้นโอ้โหนี่วันนี้น้าหน่งท็อปฟอร์ม สากนี่ตักเลยตะขออยู่ไหนวะน่ะ อุ้ยสากนี่ว่า อุ้ยสากใหญ่หายสากตะขออยู่ไหนวะเนี่ย ตะขออยู่นี่ไงเออเร็วๆเดี๋ยวลูกเดี๋ยวบอกมันดิเฮ้ยอมว่ะอมโอ้ย ไม่ถึงทางมาเลยเอาเกี่ยวเร็วดิอุ้ยพุ่งฟุตเลย เร็ว เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยกด เฮ้ยกดอุ้ยกดอีก กดแรงชิบหายเลยน้ำพรมาเร็ว น้ำพรมาเร็วโอ้ยมือตะขอไม่กากยังไง เดี๋ยว อย่ายกมันกินไป2 ตัวเลย โอ้ยมือกากแค่ท้อโอ้ยกเลยกว่าจะเกี่ยวได้โอ้คนเกี่ยวงามไส้จริง หูเกี่ยวเป็นเรื่องเรา ๆ เนี่ย ทางนี้ปลากินอีกนะครับกินพร้อมมาเลย ทุบก่อน ทุบหัวมันก่อนอย่าไปทำอะไรมันทุบหัวมันก่อน ล้วงเอามือล้วง ไม่มีใครสนใจน้ำพรกูเลย ล้วงเอาไม้อยู่ข้างล่างไม่ใช่ล้วงปาก เนี่ยผมแฝกอ่ะ นพรเล่นแล้วครับนพรได้เล่นแล้ววันนี้เช้านี้ โดนแล้วนะพรโดนแล้วนะฮะ จัดให้ สุชินสระบุรีตอบแทนบุญคุณนะฮะ ครับ ที่ ข้าวร้อนอะไรนะอุปกรณ์ ข้าวแดงแกงร้อน ข้าวแดงแกงร้อน อุปกรณ์ยืมมา อยู่บ้านท่านยังนิ่งดูได้ครับ เปิดไวไฟลูกท่านเล่น ถูกต้องฮะ ใหญ่คนแรกสวนอ่ะเดี๋ยวนี่เมื่อกี้ถ้าเปิดที่เสียงนั้นจ้ากเลยอ่ะ โอ้ยพาผมเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ทุบไป2 ทีแรง เดี๋ยวปลดปลาอยู่เลยนะฮะทางนี้ก็อัดปลาอยู่อีกนะครับ ทุกอย่างให้ลงถึงปุ๊บลอยเอง พรเอาซะแล้วนพรบอกไม่ได้ตั้งใจโดนยัดคันใส่มือ อันตัวเองไม่กินเลย บนหันหน้ามองกล้องเลยครับ เดี๋ยวคันนี้ของใครเนี่ย ฮะความรู้สึกเราเป็นไงครับตอนนี้ มันสุดยอดมากครับ สุดยอดมากเลยใช่ไหม ครับ นะครับแล้วทำไมหน้าตาถึงไม่สุดยอดหน้าตาแบบเซ็งเหมือนแบบอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ของเขาไงเขาเลยนี่ งานมานะครับ โฉมแน่ตัวนี้ปลาซ้ายครับปลาซ้าย นี่ยังไงฮะอันนี้สายแข่งเก่าฮะเดี๋ยว ถ่ายแล้วมุดใต้เรือ นั่นไงโอ้สายไหลเขาสายไหลอุ้ยไหลไหลนะมันเล็กไปไหมตะขอเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาหรอกเล็กใหญ่อะ เห็นคนเกี่ยว เกี่ยวว่าวว่าว4-5 รอบสุดท้ายทนไม่ไหวเฮ้ยฝูงปลาเหรอ มันไม่น่าจะใช่ตัวเดียวนะเปียก โอ้โหปลิวอัดปลิวไปเลยฮะโอ้โห เพื่อผมมันด้วยไหมน่ะ เอากดไม่ได้เพื่อก ำลังชุลมุนระยะนะฮะตอนนี้ชุลมุนทีมงานปลดปลายังไม่เสร็จอีกฮะนะฮะเดี๋ยวเริ่มเป็นโปรนะฮะพอวัดปลาปุ๊บบอกสากแน่นอนนะรู้เลยลักษณะการกิน ไม่ใช่ว่ะอะไรน่ะโอ้ย หัวเสี้ยมน้อยใช่ป่ะหมูสีเหรออ๋อหมูสีนะฮะหมึกเลยกินหมึกตัวเบลเลอร์โอ้โหโดนอย่างนั้นฮะ พาไปด้วยนะครับตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวข้างหน้ามาจะจองไปเลย เขียนชื่อแปะไว้เลย เดี๋ยวเราขึ้นกันไปลงโฉมสวยงามเลยครับโอ้โหลิงตั้งโดยอีกแล้วนะฮะอาวุธไทยแล้วเขามึงหอมเหรอหมดแล้วอันนั้นอ่ะมีความสุขไหมครับตัวไม่เหรอตกปลาวันดีนะสุดยอดเลยไต่มากับไต่ไม่เคยผิดหวังอ่ะผมบอกแล้วให้ลงลำนี้แต่แรกไม่มีใครเชื่อนิ่งเลยมั้ยตัวมันไม่โตนี่ปลาตัวฝ่ามือจะไปแรงแล้วตัดปล่อยเลยทางนั้นอ่ะไม่พอใจก็ตัดออกปล่อยไปกัดเลยนะโอ้อะไรได้ปลาที่มีมาบ่นอีกว่าอะไรเปล่าพูดถึงว่าปลากินก็บ่นอะไรยังไงคนเนี่ยดันโง่ไปกินของมันใช่ชมต้องดันมาอย่างนี้ตะขอเกี่ยวอะยกเลยมั้งเดี๋ยวอย่าเพิ่งสายนะครับอย่าเพิ่งเกี่ยวสายโอ้ยยกเหอะยกเหอะก็ยังจะเกี่ยวพยายามไงดักสองไงเผื่อลูกตัดสายโอ้ยนี่ไงนั่นมันเห่าฉลามไหมเหรออ้าวไม่ใช่คนละตัวดิไต่ลงโอ้ไม่แข็งโดนแล้วสายนี่แล้ว
เบี้ยเหรอ เบี้ยใหญ่อะ โอ้โหกด โฉมใหญ่ กดมันน่าดูเลยแว่ดเลย ตั้งหน้าที่ ตั้งเอาคันผมออกก่อนตั้งอ่ะ เล่นเรือเดี๋ยวให้น้ำหน่อยเอาดิฮะไม่ผมไม่ถนัดขวาเลยครับเอาเลยครับ ให้น้าหอยหน่อยดิ น้าหอยเป้าน้าหอยมาเร็วน้าหอยมาเร็วน้าหอยมาเร็วเร็ว โอ้หน้าหอยมุมขวา เร็วดิ เร็ว ของกินกาแฟ ใหม่แล้วเนี่ย ไปไหนล่ะ อยู่ขวา เอาหาอย่างเดียวเลย แกะขึ้นมาเลย กาแฟหน่อย โอ้โหยังไงครับตกปลากันอัดปลากินกาแฟนะฮะ ยอด ขาวแวบมาแล้วครับนุ่นโอ้ กีตาคนนี้เนี่ยขอตัวหนึ่งแล้วแบบว่า สุดจับสายแล้วเบียใหญ่ว่ะ สุดตะกัวแล้ว ต้องจับสายนู้นมา เอาปลาขึ้นก่อนไหมเอาปลาขึ้นก่อนไหม ปลาขึ้นมาก่อน ปลาขึ้นมาก่อน ไปปลดที่หลัง เฮ้ยพวกคณะ ไว้จับจับ น่าลอกล้อ ปลากินเอาปลากินนู่นขนมปลากินอีกนะเอาได้ยังไม่ติดเหรอน อนหน่อยที่นอนหน่อย ย้อนนี่นะน้าหอยย้อนสายเกี่ยวเลย เกี่ยวเงือก เกี่ยวนั่นแหละโดนเบ็ดวะยกเลยจบ ยกเลย ตามนั้นมาก เฮ้ยสนใจผมบ้างดิ โอ้โหนู่นกินอยู่นู่นนะ กินเหรอนึกว่าพันถอยหลังนี่ถอยหลังตั้งคันถอยหลังเนี่ย ไม่ใช่สวายอุ้ยขามือเลยครับโอ้โห สวนว่ะ อยู่ไหม เฮ้ยหลุด โอ้โห เฮ้ยอ่อนว่ะ โอ้โห โอ้อ่อน โอ้ ไม่เดี๋ยวอธิบายก่อนเมื่อกี้เธอกัดแล้ววิ่งเข้ามาแล้วสายมันหย่อนแล้วตับ อ๋อสับไม่ทันเนี่ยมันวิ่งสวนนะ ไม่ถอยหลังก่อนล่ะ ไม่ถอยหลังครับ คือถ้าถอยหลังนี่ออกระยองเลยครับมันที่ชนเลยวิดีโอเหรอ เฮ้ยมันเบาอ่ะ มันถ่ายไงว่าวิดีโอเนี่ย เอาหลุดโอ้หลุดไปแล้ว โอ้อ่อน อ่อนมาก โอ้ อ่อน ดูหน้าเนี่ยโอ้ปล่อยปลาโอ้นี่เดี๋ยวเราไปหมายไหนครับเนี่ย หมายประจานกันครับ หมายประจานไปตกประจานหรือเอาเราไปประจาน ประจานครับ ระหว่างที่รอก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ถามนาชินดีกว่านาชินผู้มีความรู้นะครับ รู้อะไร มีคำถามถามนาชินอยากจะรู้นะครับว่า รู้ไหมว่าจังหวัดอะไรผู้หญิงชอบไป ไม่รู้ครับ ยอมง่ายจังวะถ่ายสักหน่อยก่อนสิให้ความร่วมมือนิดนึง อะไรอ่ะ จังหวัดอะไร ไม่รู้ครับ โอ้คิดนานเปลืองฟรีมากเลยนะฮะไม่รู้เฉลยเลยนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะเมืองไปนะฮะอ๋อเจริญเหรออ๋อโทษประเทศไทยมีกี่จังหวัดครับ 77ครับ ผิดครับ ทำไมผิดนะครับ เหลือมีอยู่76จังหวัดนะครับ ครับ เพราะว่าไม่มีตังค์ครับเอามาตังค์มายืมหน่อย มี75จังหวัดครับ ทำไมล่ะครับ ไม่มีเลย นะครับ ครับผม สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับไต่เล็กนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกับไต่เล็กกันหน่อยนะครับก็สำหรับเรือไต่เล็กนะครับรับบริการตกปลาอยู่ที่หน้าน้ำระยองนะครับก็อยู่ในโซนนี้นะครับก็จะออกแค่หมายในแล้วก็หมายกลางนะครับหมายกลางก็วิ่งเรือพอสมควรเหมือนกันนะครับก็สำหรับเรือไต่เล็กนะครับก็เรือของไต่เล็กขนาดเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่ใช้อยู่ตอนนี้ ขนาด 15.10 เมตรครับ ประมาณ15เนาะ15นะครับมีห้องขังเหยื่อเป็นมีห้องน้ำมีจุมโพ่ให้ทำอาหารให้ครับ มีคนทำอาหารให้นะครับอร่อยด้วยนะครับอันนี้คอนเฟิร์มนะครับอร่อยด้วยแล้วก็ให้บริการอยู่โซนนี้นะครับหน้าน้ำระยองขึ้นเรือที่ไหนนะฮะ ถ้าเทียบเรืออบจข้างร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดระยอง จำไม่ง่ายนะครับแหลมเจริญซีฟู้ดนะครับก็ไปจอดแถวๆนั้นเดี๋ยวโทรหาไต่อีกทีเขาก็จะบอกละเอียดอีกทีนึงก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจเพื่อนๆสนใจในการจะลงเรือกับไต่เล็กนะครับผลงานสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาให้ชมนะครับตอนท้ายคลิปนะครับก็ผลงานถือว่าเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อไต่เล็กครับผมเบอร์โทรนะครับไต่เล็ก0817152824ครับ Facebook ก็ไต่เล็กระยองเลยครับนะครับเฟซบุ๊กก็เป็น Facebook ส่วนตัวพิมพ์ไปเลยครับไต่เล็กระยองเจอแน่นอนนะครับตรงนี้นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับในการจะลงเรือกับไต่เล็กนะครับก็ลองติดต่อนัดหมายนัดแนะกันดูนะครับจะออกทั้งคืนหนึ่ง2 คืนหมายนอกหมายกลางอะไรรับบริการได้ยินดีนะครับเป็นไต่ที่ขยันนะครับหมายแม่นนะครับ
เวิร์กมากครับอันนี้บอกเลยนี่ประสบการณ์ตรงเพราะว่าเพิ่งลงเนี่ยครับทำคลิปกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นให้นะครับด้านใต้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณต่ายเล็กมากนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาใช้บริการอีกนะครับขอบคุณครับผม